อืม
เข้าคออย่างเงี้ยโอ้ขำคอเลยโอ้ขำเลือดหน่อยเลือดตัวนี้ขำคอเลยเขาเนี่ยโอ้สู้เข้าไปคอเลยไปชิงตัวเมียจีสักหน่อยก็ได้
อันนี้ก็ลึกขนาดเขาขามคอนะเอาหักไว้แล้วเห็นได้นะเขาหักแล้ว
แพงเนี่ยโอ้เด็ดดูหนุ่มอ่ะโอ้โหหวานนะบอกเดี๋ยวก่อนโอ้ดูซ้ายดูขวาสอบความเหนียวปั้นก็เมื่อยแขนต้นเป็นซุปเปอร์มีแห้งนี้ไปแล้วขาไม่ออกแล้วข้านพันตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ปลายตัวนี้คอปุ๊ดไปแล้วเนี่ย
แสบจะมดแหงละพอกันข้านพันโอ้ไปมดแหงดิปอนน้องอ้อยโอ้อันนี้คอพุดเหรอคอพุดเหียอดขนาดเฮ้ยคอพุดเหียคอฮักตีกันเลยครับ